เดินทางสายกลางมันก็เข้าใจยากจริงหลวงพ่อนั่งดูพวกเรา มันขาดเกินอยู่ตลอดเวลาทีก็หย่อนไปบางทีก็ตึงไปแต่มันก็ไม่แปลกนะที่มันจะเข้าถึงได้ยากเจ้าชายสิทธัตถะกว่าจะเจอทางสายกลางออกมาเป็นนักบวชอยู่ตั้งหลายปีตึงไปบ้างหย่อนไปบ้างจนท่านเจอทางสายกลางพอเดินในทางสายกลางไม่นานก็บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นทางสายกลางนั้นถ้าเราเดินได้เราพบแล้วตั้งอกตั้งใจเดินไปนะใช้เวลาไม่มากนะทีนี้ส่วนใหญ่ให้เดินในทางสายกลางทนไม่ได้มันฉลับออกข้างทางตลอดเวลาโดยเฉพาะเรื่องหลงโลกนะหลงกันเหลือเกินนะที่คราวก่อนหลวงพ่อเทศเรื่องตุ่มรั่วมันอาการของนักปฏิบัติรุ่นเราเนี่ยเป็นพวกตุ่มรั่วเยอะมากเลยถึงเวลาก็มาภาวนาพอจิตจะดีขึ้นมาก็สนวุ่นวายเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปยกเว้นเรื่องทำมาหากินนะมันจำเป็นถ้าไม่ใช่เรื่องต้องทำมาหากินเรื่องดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวอะไรอย่าไปเสียเวลานานทางสายกลางกว่าจะค้นพบได้ไม่ใช่เรื่องง่ายยากมากหลวงพ่อยังรู้สึกนะว่ามันยากที่สุดเลยกว่าคนคนหนึ่งจะเดินเข้าสู่ทางสายกลางได้นี่พอเดินเข้ามาเจอแล้วยังทะเลทลายออกข้างทางอีกโอ้น่าเสียดายมากเลยอะไรที่จะทำให้เนิ่นช้าก็ทิ้งมันไปซะบ้างนะบางทีมันก็มีข้ออ้างให้เราทะเลทลายนะไปทำกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้เป็นบุญเป็นประโยชน์อะไรที่จริงก็เป็นวิธีทะเลทลายแบบหนึ่งให้ดูดีหน่อยคนในโลกเขาทะเลทลายด้วยกันไปกินเหล้ากินยากันนะเที่ยวซุกซนของพวกเรานักปฏิบัติเราทะเลทลายด้วยการไปเที่ยววัดเข้าวัดนั้นออกวัดนี้มีกิจกรรมงานบุญอะไรต่ออะไรอันนี้ถือในสายตาหลวงพ่อนะมันคือทะเลทลายนะกว่าจะเจอทางสายกลางไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะมีคนบอกเราเรื่องทางสายกลางไม่ใช่เจอได้ง่ายในสังสารวัฏที่ยาวนานช่วงเวลาที่มีคนรู้จักทางสายกลางนะสั้นนิดเดียวเสร็จแล้วก็ทุกคนก็ลืมที่ลืมก็เพราะเราหลงโลกกันงั้นเวลาที่เราจะภาวนานะเรามาเรียนรู้ทางสายกลางให้ดีสภาวะที่ไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไปสภาวะที่หย่อนเกินไปใจมันหลงโลกถ้าหลงโลกแบบคนทั่วๆไปก็ไปหลงร้องรำทำเพลงกินเหล้าเมายาถ้าหลงโลกแบบนักปฏิบัติก็หลงบุญงานบุญอะไรเงี้ยโอ้เยอะมากไปทีหนึ่งก็เหนื่อยการภาวนากำลังจะดีๆก็เสื่อมเริ่มนับหนึ่งใหม่ย่อหย่อนไปไม่ตึงเกินไปก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะบังคับกายบังคับใจมากอยากดีก็บังคับเอา
ทางสายกลางจริงนะไม่ย่อหย่อนไปหลงไปเผลอไปเพลินไปไม่เคร่งเครียดตึงเกินไปทางสายกลางนะรู้สึกเอารู้สึกกายอย่างที่กายเป็นรู้สึกจิตใจอย่างที่จิตใจเป็นแค่รู้สึกเอาถ้าลืมกายลืมใจก็เรียกว่าหย่อนไปถ้าเพ่งกายเพ่งใจก็ตึงไปแค่รู้สึกกายรู้สึกใจนะนั่นแหละทางสายกลางของเราเมื่อเราต้องมาฝึกตัวเองนะที่จะเดินเข้าสู่ทางสายกลางทำกรรมฐานในรูปแบบนี้ต้องทำแล้วก็สังเกตจิตตนเองทำแล้วมันหย่อนไปไหมหย่อนไปให้เรานั่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตสงบรู้เนื้อรู้ตัวอันนี้เข้าทางสายกลางได้นั่งสมาธิเราเห็นโน้นเห็นนี่นะเห็นเทวดาเห็นพรหมเห็นผีเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่นะทำไมแต่ละคนเห็นแล้วหน้าตาไม่เหมือนกันสักคนแต่ละองค์ที่ไปเห็นหรือเห็นพระจุฬามณีคนนั้นก็เห็นคนนี้ก็เห็นแต่จุฬามณีแต่ละองค์ไม่เห็นจะเหมือนกันสักองค์เลยที่บรรยายกันออกมาอันนั้นจิตมันย่อหย่อนไปนะจิตมันหลงนั่งภาวนาแท้ๆก็ยังหลงอยู่แล้วถ้านั่งแล้วก็อึดอัดเคร่งเครียดอย่างนั้นตึงเกินไปพวกเราร้อยละร้อยไม่ตึงก็หย่อนเข้าสู่ทางสายกลางครั้งแรกๆนะเข้าได้แวบเดียวเดี๋ยวก็ตึงไปเดี๋ยวก็หย่อนไปอีกแล้วนี่ทำยังไงจิตเลยจะเดินมั่นคงอยู่ในทางสายกลางอาศัยสตินะทำกรรมฐานไปอาศัยสติรู้เท่าทันจิตตนเองไปจิตมันหลงอารมณ์มันหย่อนไปจิตมันเข้าไปแทรกแซงควบคุมบังคับอารมณ์แล้วมันตึงไปทำกรรมฐานไปแล้วก็คอยรู้ทันจิตตนเองให้มันมากๆทำให้มากๆทำให้สม่ำเสมอนะที่ท่านบอกว่าทำให้มากเจริญให้มากนะให้ทำสิ่งที่ถูกมีสติรู้กายอย่างที่กายเป็นมีสติรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นทำให้มากเจริญให้มากเมื่อรู้ตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วหลุดพ้นในโลกไม่มีคนรู้สึกตัวในโลกมีแต่คนหลงนะนี่พอเราอยากปฏิบัติธรรมเราก็มานั่งเพ่งนั่งจ้องมันหลงไปอีกด้านหนึ่งอันหนึ่งหลงตามใจกิเลสอันหนึ่งหลงต่อต้านกิเลสบังคับตัวเองเคร่งเครียดทำไงจะไม่หลงสิ่งที่ตรงข้ามกับหลงคือรู้นะงั้นเราทำกรรมฐานนะต้องพัฒนาการรู้ของเราขึ้นมาให้ว่องไวแรกๆนะหัดภาวนาหายใจเข้าพูดออกโทนี่ตัวอย่างนะทำกรรมฐานอื่นก็ได้ดูท้องพองยุบก็ได้ขยับมือก็ได้อะไรก็ได้เหมือนกันหมดอะขออย่างเดียวทำกรรมฐานแล้วรู้เท่าทันจิตตนเองไว้มันหย่อนไปก็เพราะจิตมันหลงมันตึงไปก็เพราะจิตมันโลภมันอยากดีหรือภาวนาแล้วมันอึดอัดก็เพราะจิตมันมีโทสะเพราะฉะนั้นเราจะเดินเข้าทางสายกลางนะสังเกตทำกรรมฐานไปแล้วก็คอยรู้ทันจิตใจตนเองไปจิตใจมันตามกิเลสไปมันก็ฟุ้งซ่านย่อหย่อนไปเห็นโน่นเห็นนี่นะหลวงพ่อฟังแล้วเย็นมากเลยเห็นเทวดาเห็นอดีตเห็นอนาคตเย็นเหลือเกินทำไมไม่เห็นปัจจุบันไม่เห็นสภาวะรูปธรรมนามธรรมในปัจจุบันอันนี้ของสำคัญอ่ะ
ของดีของวิเศษคนก็ไม่ค่อยอยากได้อยากมีฤทธิ์มีเดชเหนือคนอื่นเลยนั่นมันกิเลสทั้งนั้นเลยงั้นต้องทำนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งมีเวลาเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นหลวงพ่อรอรถเมล์หลวงพ่อก็ทำหลวงพ่อโหนรถเมล์หลวงพ่อก็ทำตั้งแต่เป็นโยมทำอยู่ตลอดนะหลวงพ่อใช้อานาปานสติหายใจไปเรื่อยหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปนะแล้วจิตมันหลงไปคิดรู้ทันจิตมันจมลงไปที่ลมหายใจรู้ทันนี่มันไปเพ่งแล้วถ้ามันจมลงไปอยู่กับลมนะมันจะแน่นขึ้นมาอึดอัดถ้าหลงไปมันก็เผลอเพลินไปนะต้องทำนะทำให้สม่ำเสมอทำกรรมฐานไปแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองไปจิตย่อหย่อนก็คือจิตหลงตามกิเลสจิตตึงเครียดนั้นก็ตามกิเลสเหมือนกันพยายามจะบังคับควบคุมแทรกแซงมีเรื่องอึดอัดขึ้นมาตรงที่หลงแล้วเรารู้หลงไปคิดก็รู้หลงไปเพ่งก็รู้ตรงที่รู้ว่าหลงนั่นแหละรู้มันจะเกิดเพราะหลงกับรู้เป็นสิ่งตรงข้ามกันเมื่อไหร่ไม่หลงเมื่อนั้นก็รู้เมื่อไหร่รู้เมื่อนั้นไม่หลงนะมันกลับข้างกันอย่างนี้งั้นทำกรรมฐานนะถ้าจิตหลงไปคิดก็รู้จิตหลงไปเพ่งก็รู้ทุกครั้งที่รู้ว่าหลงรู้มันก็จะเกิดขึ้นแทนหลงรู้นั่นแหละคือทางสายกลางงั้นในสติปัฏฐานไปดูให้ดีมีงานเดียวที่เราจะทำนะในสติปัฏฐานสี่คือรู้คือเห็นท่านใช้คำว่าเห็นเห็นกายอย่างที่กายเป็นเห็นเวทนาอย่างที่เวทนาเป็นเห็นจิตอย่างที่จิตเป็นเห็นรูปธรรมนามธรรมกุศลอกุศลทั้งหลายอย่างที่มันเป็นเนี่ยรู้มันมีแต่คำว่าเห็นนะคำว่ารู้คำว่าเห็นนะตำราเขาใช้คำว่าเห็นแต่ว่าหลวงพ่อแค่พูดคำว่าเห็นนะพวกเรายังเอาตาไปเห็นนะที่จริงเราเห็นด้วยใจเห็นด้วยใจคือรู้ด้วยใจนั่นเองความสุขเกิดรู้ด้วยใจความทุกข์เกิดรู้ด้วยใจกุศลอกุศลเกิดรู้ด้วยใจร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้ด้วยใจหลวงพ่อเลยชอบใช้คำว่ารู้รู้ถ้าตำราเขาจะใช้คำว่าเห็นความหมายเดียวกันนะแต่คำว่าเห็นของเราเนี่ยมันมักจะมีอ็อบเจกต์สิ่งที่ถูกเห็นนะมันจะให้ความสนใจกับของที่ถูกเห็นแต่ไม่ว่าสภาวะอะไรเกิดก็แค่รู้สักว่ารู้นะบางทีเขาก็ใช้คำควบกันนะสักว่ารู้สักว่าเห็นก็อันเดียวกันแหละตรงสักว่ารู้ว่าเห็นไม่ใช่ง่ายแค่รู้อย่างยากเลยแล้วจะรู้แบบสักว่ารู้ว่าเห็นนะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งเลยตอนนี้รู้ให้เป็นก่อนอย่าเอาแต่หลงวิธีที่จะเกิดรู้ก็อาศัยสติรู้ทันเวลามันหลงอะทำกรรมฐานไปจิตหลงไปคิดรู้ทันจิตหลงไปเพ่งรู้ทันพอรู้ทันนะจิตหลงหรือสภาวะหลงก็ดับก็เกิดจิตรู้หรือสภาวะรู้ขึ้นมาทีแรกเกิดแวบเดียวรู้แวบเดียวก็หลงอีกยาวนะตอนหลวงพ่อไปหัดจากหลวงปู่ดุลนะวันแรกที่ไปเรียนกับท่านมานั่งรถไฟกลับมาโคราชเนี่ยนั่งแยกไปจิตอยู่ที่ไหนท่านให้ดูจิตอยู่ในกายอยู่ในส่วนไหนของกายไม่ได้อยู่ส่วนไหนของกายกำหนดลงไปตรงไหนจิตก็อยู่ตรงนั้นแหละหรือจิตอยู่ในเวทนาเวทนา
เป็นจิตหรือเปล่าเวทนาก็ไม่ใช่จิตสังขารความปรุงดีปรุงชั่วเป็นจิตหรือเปล่าก็ไม่ใช่จิตนะในสุดก็ปิ๊งขึ้นมานะจิตก็คือตัวรู้นั่นเองรู้อะไรสติระลึกรู้รูปจิตก็เป็นคนรู้สติรู้นามรู้สุขรู้ทุกข์รู้ดีรู้ชั่วจิตก็เป็นคนรู้เนี่ยได้จิตรู้ขึ้นมาแล้วจิตรู้เนี่ยทรงตัวอยู่แวบเดียวนะก็กลายเป็นจิตคิดอีกแล้วตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็พยายามรู้ไปเรื่อยพยายามแยกธาตุแยกขันธ์ไปเรื่อยผ่านไป7 วันนะเกิดจิตรู้ขึ้นมา2-3 นาทีนี่ตัวเลขหลวงพ่อจำได้ไม่แม่นแล้วนะมันหลาย10 ปีมาแล้วครั้งแรกที่จิตรู้มันเกิดนะเกิดชั่วขณะแวบเดียวเท่านั้นก็กลายเป็นจิตหลงคิดหลงเพ่งหลงแสวงหาพอภาวนาไปเรื่อยๆนะอาทิตย์หนึ่งหลุดออกมาอีกแล้วเป็นจิตรู้ได้อีกแล้วอยู่ได้ไม่กี่นาทีหรอกนะจิตก็เข้าไปรวมอารมณ์กลายเป็นจิตหลงอีกแล้วก็อดทนนะพยายามรู้พยายามดูพยายามแยกไปนี่จิตนี่อารมณ์อะไรเนี่ยพยายามดูเรื่อยๆไปตอนนั้นยังไม่รู้หลักจริงๆนะถ้ารู้หลักแล้วก็ง่ายๆตอนนั้นก็ทำยังไงจะเกิดจิตรู้นะคิดว่าจะทำยังไงถึงจะเกิดจิตรู้มันถึงใช้เวลาเยอะทำอย่างนี้แล้วจะเกิดรู้ไหมไม่เกิดทำอย่างนี้จะรู้ไหมไม่รู้ตรงที่พยายามทำนั้นไม่รู้ตรงที่หมดความพยายามในขณะใดขณะนั้นรู้ขึ้นมาเลยนะมันรู้โดยไม่ได้เจตนาจะรู้แต่คนทั่วไปนั้นมันไม่มีทางรู้หรอกถึงไม่เจตนารู้มันก็ไม่รู้เจตนารู้ยังไม่รู้เลยเพราะมันมีแต่จิตหลงถ้าเราทำกรรมฐานไปนะจิตหลงแล้วรู้นะต่อไปมันจะหลงสั้นๆรู้มันก็ใหญ่ถี่ยาวขึ้นมานะเกิดถี่ยิบขึ้นมาครั้งแรกตั้ง7 วันนะถึงแยกออกมาเป็นผู้รู้ได้อีกทีหนึ่งนะต่อมาอีก5 วันก็แยกได้อีกทีช่วงเวลาที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้นี่ก็ยาวขึ้นนะช่วงเวลาที่หลงสั้นลงประมาณ3 วันนะก็ได้รู้มาแล้ววันหนึ่งได้รู้มาแล้วนะจนกระทั่งมันถี่ยิบขึ้นมานะจิตเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บเลยจิตรู้ก็เกิดทันทีเลยเนี่ยค่อยๆฝึกนะแต่เราอย่าทำอย่างที่หลวงพ่อบอกได้อย่าเป็นตุ่มรั่วกิจกรรมเยอะไม่ได้เรื่องหรอกคนหลงโลกมันก็กิจกรรมทางโลกนะพวกเข้าวัดก็กิจกรรมบุญทั้งหลายนะทอดกฐินต้องทอด9 วัดอย่างนี้นะต้องไปหมดไม่มีกฐินก็ทอดผ้าป่าทำโน้นทำนี่วุ่นวายตลอดเวลากิจกรรมแต่ละครั้งที่ทำนะมันไม่ได้ทำคนเดียวแล้วรวมกลุ่มกันไปทำก็สนุกด้วยกันเพลินไปสังเกตให้เดียวงานบุญนะพอทำผ่านไปแล้วนะฟุ้งซ่านอีกพักใหญ่เลยเพราะงั้นอะไรไม่จำเป็นนะเลี่ยงซะเราต้องการของที่สูงกว่าบุญเป็นที่พึ่งอาศัยสำหรับคนเดินทางไกลในสังสารวัฏแต่คนจะออกจากสังสารวัฏต้องพัฒนากุศลให้ได้นะในโอวาทปาติโมกข์มีคำนี้ชัดนะสัพพปาปัสสากรณังไม่ทำบาปทั้งปวงนะไม่ทำบาปไม่ทำกรรมชั่วทั้งปวงกุศลัสสูปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อมไม่ได้ทำบุญให้ถึงพร้อมนะบุญกับกุศลไม่เหมือนกันหรอกบุญส่งให้เราอยู่ในโลกอย่างมีความสุขนะบุญเป็นชื่อของความสุขกุศลเป็นกำลังให้เราพ้นทุกข์คนละแบบกันถ้าดีที่สุดก็มีทั้งบุญมีทั้งกุศลหลวงปู่ดูลย์ท่านเคยสอนบุญทั้งหลายมีโอกาสทำก็ทำผ่านไปแล้วอยู่เฉยๆดีกว่า
ไม่ต้องทุรนทุรายจะทำบุญนะก็เสียกุศลใจแทนที่จิตจะสงบกลายเป็นจิตฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านเป็นจิตที่มีโมหะเรียกมีอุทธัจจะฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นยกระดับตัวเองนะไหนๆเรามาพบพระพุทธศาสนาแล้วอย่าเอาแค่บุญบุญนั้นถึงไม่มีพระพุทธเจ้าก็มีอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วศาสนาอื่นก็มีการทำบุญนะอย่างมุสลิมนะถึงปีเขามีสิ่งที่เรียกว่าสกาดสกาดก็คือคนซึ่งมีกำลังมีเงินทองอะไรนะก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งนะให้กับสังคมจะได้เอาไปช่วยคนยากคนจนคนลำบากนะอะไรต่ออะไรก็นั่นเป็นบุญไหมเป็นนะนั่นก็บุญในสกาดของเขาคือทานทำทานฝึกเสียสละฝึกอะไรกันนะถามว่าดีไหมดีมากๆนะนี่พวกเราจะหยุดตัวเองอยู่แค่บุญไม่พอนะหรืออย่างศาสนาคริสต์ใช่ไหมวันอาทิตย์เขาไปเข้าโบสถ์ไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในขณะที่ร้องเพลงคิดถึงพระเจ้านั้นมันได้อะไรมันได้บุญนะในขณะนั้นจิตใจไม่ได้ทำชั่วอะไรใจจดจ่ออยู่กับพระเจ้านะใจก็มีสงบร้องเพลงคิดถึงพระเจ้าไปได้อะไรได้สมาธินะได้สมาธิเป็นบุญไหมเป็นนะแต่สมาธิอันนั้นก็ยังเป็นสมาธินั่นแหละมันยังไม่ถึงขั้นสัมมาสมาธินะนี่ถ้าเราก็ไม่ได้ว่าคนอื่นเขาไม่ดีนะเขาก็ดีดีอย่างของเขาแหละแต่ชาวพุทธเรามีดีอย่างของเราคือดีของเราเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่บุญต้องอัปเกรดขึ้นเป็นกุศลให้ได้สัพพปาปัสสะกรณังไม่ทำบาปทั้งปวงบาปทางใจคิดไม่ดีบาปทางวาจาพูดไม่ดีบาปทางร่างกายการทำไม่ดีกุศลสูปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อมสิ่งที่เรียกว่ากุศลคืออะไรคือความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะตัวกุศลเรียกว่าอาโลภะอาโทสะอาโมหะโลภะโทสะโมหะเป็นตัวอกุศลสิ่งที่เรียกว่ากุศลนะประกอบด้วยอะไรความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงแล้วจิตใจขณะนั้นเป็นยังไงจิตใจขณะนั้นรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะเลยต้องพัฒนาตัวเองนะอย่าหยุดอยู่ที่บุญมาฝึกจิตฝึกใจของเราทำยังไงจิตจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงทำไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตาแต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้จิตเป็นธรรมชาติที่สั่งไม่ได้แต่ฝึกมันได้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วมีสติคอยรู้ทันมีจิตตั้งมั่นเป็นคนรู้คนดูนะจิตหลงไปแล้วรู้หลงแล้วรู้อย่างเงี้ยจิตจะตั้งมั่นมีกำลังขึ้นมาถัดจากนั้นเราก็ทำกรรมฐานของเราไปจิตอยากเห็นเทวดานะรู้ว่าโลภจิตอยากเห็นหวยรู้ว่าโลภนะจิตไม่พอใจจิตฟุ้งซ่านอย่างโมโหอันนั้นจิตโกรธนะทันทีที่รู้ว่าจิตโกรธจิตโกรธก็ดับก็เกิดจิตไม่โกรธอาโลภะอาโทสะก็เกิดนะจิตหลงยังมีอยู่เรารู้ทันจิตหลงก็ดับก็กลายเป็นจิตอาโมหะนะเพราะฉะนั้นอาโลภะอาโทสะอาโมหะที่เป็นตัวกุศลนะเกิดด้วยกำลังของสติและสมาธิที่ถูกต้องจิตเราต้องอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมีสติระลึกรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเมื่อมันมีผัสสะมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ6ช่องทางแต่ตอนหัดใหม่ขอแนะนำให้ลดช่องทางที่กระทบอารมณ์ลง
นั่นคือการทำในรูปแบบอย่างเรานั่งสมาธิอยู่ในบ้านเราในห้องนอนเราในบ้านรวยว่ามีห้องพระอะไรเงี้ยเรานั่งสมาธิอยู่นี่นะขณะที่เราทำสมาธิขณะที่เราเดินจงกรมในบ้านเราเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ดูแปลกๆบางทีนั่งสมาธิหลับตาซะด้วยซ้ำไปก็ไม่เห็นนะก็ลดการกระทบอารมณ์ทางตาลงไปในขณะที่เราอยู่ในบ้านเรานะไม่มีเสียงแปลกปลอมจิตก็ไม่ได้สนใจฟังเสียงมีหูก็เหมือนไม่มีมันก็ลดอายตนะหูลงไปนะอยู่ในบ้านเรามีแต่กลิ่นซ้ำๆไม่มีกลิ่นแปลกๆจิตไม่ alert ขึ้นมามีกลิ่นก็เหมือนไม่มีกลิ่นจิตไม่สนใจมันก็คือการตัดอายตนะจมูกออกไปอีกอันหนึ่งนะในขณะที่เราภาวนาเราก็ไม่ได้กินอะไรนะลิ้นของเรากระทบน้ำลายอยู่น้ำลายมีรสไหมมีนะแต่เราชินเราก็เลยไม่ได้กลิ่นเหมือนตัวเราอะมีกลิ่นทุกคนนะแต่เราชินเรารู้สึกตัวเราไม่ค่อยเหม็นนะตัวคนอื่นนะนิดเดียวก็เหม็นแล้วเพราะอะไรเพราะเราชินเนี่ยเรานั่งภาวนาใช่ไหมรูปมันก็เป็นรูปเดิมๆไม่มีอะไรน่าสนใจเสียงก็เสียงเดิมๆไม่มีอะไรน่าสนใจกลิ่นเดิมๆไม่น่าสนใจนะลิ้นกระทบแต่น้ำลายตัวเองก็ไม่น่าสนใจเลยรู้สึกไม่มีรสนะน้ำลายก็มีรสนะแต่เราชินก็เลยไม่มีรสงั้นเวลาทำในรูปแบบนั้นเราตัดอายตนะทิ้งไป4ตัวตาหูจมูกลิ้นเวลาเราเดินจงกรมเรานั่งสมาธิใครเป็นคนเดินใครเป็นคนนั่งกายเป็นเดินกายเป็นคนนั่งนะมีอายตนะคือกายใครเป็นคนรู้ใจเป็นคนรู้งั้นมีใจเหลืออายตนะ2นะคือกายกับใจนะนี่พอมีกายมีใจนะเราก็ภาวนาของเราไปหายใจเข้าพูดออกโทไอ้ตัวที่หายใจคือกายจิตเป็นคนรู้หายใจไปหายใจไปจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นเนี่ยเราเห็นชัดแล้วนะอ้าวนั่งสมาธิดีๆหนีไปคิดแล้วเราก็รู้โอ้จิตหนีไปแล้วจิตฟุ้งซ่านไปแล้วก็กลับมานั่งหายใจพูดโทต่อไปทำกรรมฐานต่อไปทำไปจิตถลำลงไปเพ่งรู้ว่าจิตถลำลงไปเพ่งลมหายใจดูท้องพองยุบก็ไปเพ่งท้องขยับมือก็เพ่งมือนะเดินจงกรมไปเพ่งเท้าบางคนเพ่งทั้งตัวนั่งอยู่ก็เพ่งร่างกายทั้งร่างกายอาการเพ่งคือจิตมันถลำลงไปจับนะจับตะครุบเอาไว้ไม่เหมือนรู้นะรู้ต่างคนต่างอยู่อย่างหลวงพ่อเห็นกระติกน้ำเนี่ยเมื่อต่างคนต่างอยู่ใจเราอยู่นี่กระติกมันอยู่โน่นแต่ถ้าจิตมันตะครุบใช่ไหมมันกระโดดเข้าไปจับกระติกน้ำเนี่ยอุ้ยของกูอะไรเงี้ยใครจะมาเอาไม่ได้นะใครจะมาแตะเวลาเราทำกรรมฐานในรูปแบบนะเราจะลดอายตนะลงไปได้4ช่องเหลือแต่กายกับใจคราวนี้พอมันมีน้อยนะมันก็ดูง่ายจิตเราหลงไปคิดเรารู้จิตหลงลงไปในกายเรารู้เช่นหลงไปที่ลมหายใจเนี่ยหลงเข้าไปในกายหลงไปดูท้องพองยุบนี่หลงไปอยู่ที่ท้องก็เป็นหลงไปในกายเดินจงกรมแล้วเพ่งเท้านี่ก็หลงอยู่ที่กายไม่เพ่งกายก็หลงไปคิดเนี่ยฝึกตัวนี้ให้บ่อยๆนะทุกวันพยายามทำเข้ามีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำ5 นาทีก็ทำ10 นาทีก็ทำวันหนึ่งทำให้บ่อยๆนะไม่จำเป็นต้องรอไปทำตอนก่อนนอนนะก่อนนอนก็ควรจะทำแหละแต่ว่ากลางวันนี้มีเวลาเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นหลวงพ่อก็ฝึกอย่างนี้แหละนะหายใจไปจิตหนีแล้วรู้จิตไปเพ่งแล้วรู้อยู่ในชีวิตประจำวันมี6 อายตนะตอนทำกรรมฐานอยู่เหลือ2 อายตนะเพราะฉะนั้นจะเห็นจิตได้ง่ายนะเพราะมีสิ่งเร้าอยู่2 ช่องทางอย่างไม่หลงไปคิดก็หลงไปเพ่งนะดูง่ายๆอย่างนี้พอเราชำนาญนะเห็นจิตขยับเราเห็นแล้วจิตหลงไปคิดรู้จิตไปเพ่งรู้ต่อไปเราก็ลงสนามรบ
การลงสนามรบนะไม่เหมือนการซ้อมรบการทำในรูปแบบคือการซ้อมรบการปฏิบัติในชีวิตประจำวันในชีวิตจริงคือการลงสนามรบนะเวลาเราอยู่ในสนามรบใช่ไหมศัตรูจะมาทางไหนก็ไม่รู้นะบางทีก็มาทางตาอย่างนั่งรถเมล์ไปนะเห็นผู้หญิงสวยนะหรือบางบ้านเขาจัดดอกไม้ไว้สวยๆหน้าบ้านอะไรหรือนั่งรถไปแล้วมีหมาสวยๆมาวิ่งอยู่อะไรเงี้ยหน้าตาน่ารักอะไรมีแมวน่ารักอะไรเนี่ยตาเรามองเห็นพอตามองเห็นนะใจก็กระโดดใส่หมาใส่แมวนะถ้าเกิดรถคว่ำตายตอนนั้นก็ไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวนะแต่เนี่ยเราเห็นเพราะเราเคยฝึกแล้วจิตขยับนิดนึงเราเห็นขยับนิดนึงจิตกระโจนไปดูรูปเราเห็นนะหรือได้ยินเสียงแปลกๆอย่างนั้นเรานั่งเพลินๆนะมีแตรรถแป้นขึ้นมาใกล้ๆเราตกใจนะจิตกระชอกไปหาเราเห็นเลยจิตพุ่งไปตามสิ่งเร้าคือเสียงนะหรือบางทีก็มีกลิ่นนะมีรสมีสัมผัสนะเยอะแยะเมื่อก่อนหลวงพ่อขึ้นรถเมล์นะรับราชการใหม่ๆไม่ได้มีเงินซื้อรถยนต์หรอกนะบางทีเราก็เห็นอะไรที่ขำๆนะขำๆเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะเขานั่งคู่กันรถเมล์สมัยก่อนมันนั่งเก้าอี้สองคนนะคนที่อยู่ริมหน้าต่างนะผมแกยาวเชียวลมก็พัดสะบัดไปมามันก็ไปปัดหน้าของคนที่นั่งติดกันนะคนนี้เขาทาลิปสติกมาแดงเลยนะพอปัดไปปัดมานะแกมีหนวดแดงเต็มไปหมดเลยนะแกไม่รู้หรอกแกก็ยังรู้สึกแกสวยอยู่เราเห็นเราก็ขำใช่ไหมขำเนี่ยตาเห็นรูปใช่ไหมใจก็ขำขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็รู้นะเนี่ยตาเห็นรูปจิตใจเราเปลี่ยนแปลงคอยรู้หูได้ยินเสียงจิตใจเราเปลี่ยนแปลงคอยรู้นะอย่างเดินอยู่ได้ยินเสียงหมามันก็โชกใส่หูอย่างเงี้ยนะตกใจเนี่ยรู้ว่าตกใจนะตาเห็นรูปจิตก็เปลี่ยนมีสติรู้หูได้ยินเสียงจิตก็เปลี่ยนมีสติรู้จมูกได้กลิ่นจิตก็เปลี่ยนมีสติรู้นะลิ้นกระทบรสจิตก็เปลี่ยนอย่างไปกินข้าวนี่รสนี้ถูกใจนะรสนี้กินแล้วรำคาญหงุดหงิดนะแค่กินข้าวแต่ละคำนะจิตยังไม่เคยเหมือนกันเลยนะไปสังเกตดูกระทั่งกินของชอบอ่ะแล้วของอันนั้นอร่อยมากนะลองไปหากินดูของที่เราว่าอร่อยอ่ะคำที่หนึ่งเนี่ยนะจะรู้รสว่าอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ตะลีตะลานกินนะกินสักช่วงหนึ่งก็รู้โอ้ยนี่อร่อยกินไปเรื่อยๆนะความรู้สึกอร่อยจะลดลงเรื่อยๆนะแปรผันกลับข้างกับการกินของเราสมมติว่าชอบกินอะไรเดียวกินทุเรียนชอบกินเม็ดแรกนะอร่อยนะกินไปลูกหนึ่งไม่อร่อยแล้วนะได้กลิ่นทุเรียนอยากจะอ้วกแล้วนะความรู้สึกมันเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นจิตใจเรานะเปลี่ยนแปลงกลับกรอกตลอดเวลาตามการกระทบอารมณ์เวลาเราอยู่ในสนามรบจริงก็คืออยู่ในชีวิตประจำวันนะตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดนึกปรุงแต่งนะกระทบทีเดียวทีละช่องแหละนะแต่มาได้6 ช่องถ้าเราเคยฝึกชำนิชำนาญจากการทำในรูปแบบนะจิตไหลไปคิดรู้จิตไปเพ่งรู้อะไรนะต่อมากระทบ6 ช่องเราสามารถรู้ได้บางคนบอกว่ามันกระทบทั้ง6 ช่องทางจะรู้ได้ไงเดี๋ยวกระทบทางตาโอ้นี่รูปกระทบทางหูนี่เสียงเหรออย่างนั้นไม่ฉลาดหรอกนะจิตมันก็พุ่งออกไปที่ตาที่หูวุ่นวายไปหมดนะอย่างนั้นภาวนาไม่เป็นหรอกแต่ถ้าจิตเราตั้งมั่นเนี่ยเราจะเห็นในจิตที่รู้สึกตัวดับเกิดจิตที่ไปดูรูปนะพอมีสติรู้จิตที่ไปดูรูปดับเกิดจิตที่รู้ตัวขึ้นมานะได้เห็นนะจิตมันเกิดดับหมุนเวียนอยู่ทางอายตนะทั้ง6นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกนะ
ไปทำในรูปแบบทีนี้ถ้าเราขยันทำในรูปแบบอย่าทำตัวเป็นตุ่มรั่วที่มันหายนะไปไม่รอดก็เพราะเรื่องนี้แหละอุตส่าห์ฟังธรรมอุตส่าห์ปฏิบัตินะถึงเวลาก็สนเดี๋ยวก็ไปงานบุญที่นั้นงานบุญที่นี้โอ้บุญตลอดนะไม่ถึงกุศลสักทีนะถึงกุศลได้นะก็ต้องละกิเลสได้ทำบุญแล้วก็เพลินใช่ไหมหลงบุญน่าเสียดายเสียดายอะไรเสียดายโอกาสที่ได้พบพระพุทธศาสนานะบุญนั้นศาสนาอื่นเขาก็มีกุศลอยู่ในพระพุทธศาสนาสามารถละโลภโกรธหลงได้นั่นแหละตัวกุศลอาศัยกำลังของสติและสมาธิคอยรู้ทันจิตโลภรู้ทันด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจิตโลภก็ดับเกิดจิตรู้ที่เป็นกุศลโกรธขึ้นมาสติระลึกรู้ความโกรธนะด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางความโกรธนั้นก็ดับเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาแทนจิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นแทนคือทันทีที่มีสติทันทีที่มีสมาธิที่ถูกต้องอันนั้นจิตเป็นกุศลเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องดิ้นรนสร้างกุศลขึ้นมาหรอกตรงที่มีสติไปรู้ทันอกุศลดับในขณะใดนะดับไปพร้อมๆกับที่สติเกิดแล้วพร้อมๆกับที่สติเกิดนั้นนะขณะที่อกุศลดับนะกุศลเกิดเรียบร้อยแล้วนะมันไวขนาดนั้นนะค่อยๆพัฒนาไปหลวงพ่ออยากเห็นพวกเราภาวนานะว่าวันหนึ่งพวกเราจะทุกข์น้อยลงพอพวกเราเข้าใจการปฏิบัติที่ท่องแท้แล้วเราก็มีหน้าที่ส่งทอดแสงสว่างนี้ให้กับคนที่ยังไม่รู้ไม่เห็นนะเผื่อเขาจะได้ทุกข์น้อยลงทุกข์สั้นลงอย่างเงี้ยเนี่ยคือการสืบทอดพระพุทธศาสนานะอย่าเทเลทลายนะรวมกลุ่มกันแล้วก็เทเลทลายพากันเสียวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเป็นตุ่มดีๆนะอย่าเป็นตุ่มรั่วถือศีล5ทุกวันทำในรูปแบบนะวันละกี่ครั้งก็ได้มีเวลา5 นาทีก็ทำ10 นาทีก็ทำนะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตประจำวันนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์มีสติรู้เท่าทันจิตตนเองไปนะเราจะเข้าถึงมรรคผลในเวลาอันสั้นเพราะว่ากุศลมันเกิดขณะที่เรามีสติอกุศลดับกุศลเกิดนี่แหละทำกุศลให้ถึงพร้อมสุดท้ายจิตมันก็ผ่องแผ้วถ้ากุศลก็ทำบุญก็ทำบาปก็ทำมันไม่ผ่องแผ้วสักทีนะถึงวันหนึ่งมันหมดกำลังที่จะทำอันแรกเลยหมดกำลังใจอย่าว่าแต่โยมเลยนะพระก็เหมือนกันนะบวชใหม่ๆโอ้ยแอคทีฟขยันภาวนาหามรุ่งหามค่ำพอหลายพรรษาเข้านะก็เริ่มเฉื่อยเริ่มแฉะนะเพราะอะไรเพราะว่าภาวนาแล้วมันไม่เห็นผลนะถ้าเห็นผลแล้วมันไม่เฉื่อยนะหลวงพ่อเรียนกับหลวงปู่ดุลนะไม่เคยเฉื่อยนะท้อมีไหมมีท้อแต่ไม่เลิกนะไม่ยอมเลิกหรอกเพราะภาวนานะดูกายดูจิตมันทำงานไปเรื่อยๆมันสนุกของไม่เคยเห็นได้เห็นของไม่เคยรู้ได้รู้ของไม่เคยเข้าใจได้เข้าใจเราอยู่กับตัวเองมาตั้งแต่เกิดที่เราไม่รู้จักตัวเองมันน่าสลดใจไหมเกิดมาเราก็มีตัวเรานี้แหละแต่เราไม่รู้จักมันเหมือนที่ทุกคนนะไม่เคยเห็นหน้าตัวเองนะเราเห็นหน้าคนอื่นแต่เราไม่เห็นหน้าตัวเองนะเราได้แต่ดูเงาหน้าในกระจกอะไรเงี้ยหลวงพ่อเคยสังเกตนะแล้วเราเห็นหน้าตัวเองไหมเพราะว่าเห็นแต่จมูกเพราะจมูกเราโด่งหน่อย
ถ้าจมูกแบนๆมองไม่เห็นนะเนี่ยตัวเรามีอยู่นะกายนี้จิตนี้มีอยู่แต่เราไม่เห็นมันงั้นอย่ามัวแต่เตลิดออกไปไกลเรียนรู้ทวนกระแสเข้ามารู้ลงในกายรู้ลงในใจตัวเองโอปนัญิโกน้อมเข้ามาหาตัวเองมาเรียนรู้เดี๋ยววันหนึ่งก็รู้ถูกเข้าใจถูกกายนี้คือทุกข์จิตนี้คือทุกข์มันก็วางถ้ามันรู้ทุกข์แล้วมันก็วางแล้วไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องพยายามวางจิตมันวางเองก็มันรู้แล้วว่าทุกข์เรื่องอะไรมันจะไปหยิบไว้เมื่อก่อนเขาชอบเปรียบเทียบนะให้ขันธ์ห้าเราเนี่ยเหมือนถ่านไฟแดงๆถ่านไฟเนี่ยสีมันสวยใช่ไหมถ่านติดไฟสีสวยๆเด็กไร้เดียงสาเห็นถ่านไฟสวยๆก็หยิบพอไปหยิบแล้วไฟลวกมือไฟไหม้มือแล้วตั้งแต่นั้นเรียกให้หยิบถ่านแดงๆไม่หยิบละนะจิตนี้ก็เหมือนกันจิตนี้มันหยิบก็ขันเอาไว้นะรู้สึกว่าดีสวยงามดีงามแต่สติปัญญาแก่กล้านะว่าขันนี่คือตัวทุกข์นะคราวนี้จ้างให้ก็ไม่หยิบแล้วไม่ต้องพยายามที่จะไม่หยิบมันไม่หยิบเองแหละเพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วชาติสิ้นแล้วคือชาติก็คือการที่จิตหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะสิ้นแล้วพรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัติธรรมนะจบแล้วเรียนหนังสือจบแล้วจบลงที่ไหนจบลงที่จิตมันหลุดพ้นแล้วล่ะมันพ้นแล้วไม่มีงานที่จะต้องทำต่อเพื่อจะให้จิตหลุดพ้นอะไรเงี้ยไม่ต้องทำแล้วหลุดแล้วหลุดเลยนะงั้นชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้วนะมันรู้สึกอย่างนั้นนะนั่นแหละที่สุดของทุกข์ละถ้าเราภาวนานะถึงจุดนี้เราจะสิ้นสงสัยนะมันมีคำอยู่คำนะครูบาอาจารย์ท่านชอบพูดกันว่าสิ้นสงสัยนะองค์นี้สิ้นสงสัยองค์นี้สิ้นสงสัยสิ้นสงสัยเพราะอะไรเพราะแจ้งแล้วแจ่มแจ้งแล้วที่สุดของทุกข์มันอยู่ตรงไหนนะที่สุดของทุกข์มันอยู่ตรงธรรมนั่นเองธรรมะนะสิ่งที่เรียกว่าธรรมะตัวนี้มันเป็นธรรมะเหนือโลกเหนือขันธ์เหนือวัฏสงสารนะไม่งั้นยังไม่มีจุดสิ้นสุดนะก็ยังเวียนว่ายไปเรื่อยๆพระโสดาสกทาคาพระอนาคานะยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดนะแค่เข้าใกล้นะแล้วปุถุชนอย่างพวกเราล่ะจะเห็นไหมไม่เห็นหรอกนะต้องฝึกตัวเองให้มากอย่าวุ่นวายทะเลทลายนะที่น่าห่วงเลยคือพวกเราชอบทะเลทลายนะตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจังยังไม่ค่อยจะรอดเลยทะเลทลายแล้วมันจะรอดเหรอนะไปไม่รอดหรอกนี่แหละกฎแห่งกรรมใครทำคนนั้นก็ได้นะไม่ทำก็ไม่ได้หรือทำในทางที่ไม่ดีก็ไม่ได้นะวันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะเบอร์หนึ่งหลังส่งกันบ้านปีที่แล้วพบว่ารู้สึกตัวได้บ่อยขึ้นจิตตั้งมั่นมากขึ้นเริ่มที่จะเป็นกลางเห็นตัวกูเก่งตามมาหลังความคิดเห็นจิตเกิดดับและไม่ใช่เราได้บ่อยและชัดมากขึ้นแต่มักมีคำถามตามมาหลังจากเห็นแบบนั้นบ่อยๆว่าแล้วตกลงจิตคืออะไรมันถามของมันเองขอหลวงพ่อแนะนำเพื่อความก้าวหน้าค่ะให้รู้เลยว่าจิตฟุ้งซ่านตรงที่จิตมันสงสัย แล้วมันถามมันแสวงหาคำตอบไม่ต้องหาคำตอบนะรู้ว่ามันฟุ้งซ่านรู้ว่ามันสงสัยนะรู้อย่างนั้นเลยความสงสัยมันก็เป็นสภาวะอันหนึ่งเหมือนกับความโลภความโกรธนั่นแหละดูมันเกิดมันดับไปอย่าหลงกลเที่ยวแสวงหาคำตอบนะเสียเวลาไม่ต้องหา
จิตคืออะไรจิตก็เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์นะในโลกนี้มีสิ่งที่เป็นคู่คือจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์อารมณ์เป็นสิ่งที่จิตรู้นะอารมณ์ก็มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะเรื่องราวที่คิดอะไรพวกนี้ก็เป็นธรรมารมณ์ไม่ต้องแสวงหานะรู้ลงปัจจุบันไปที่ทำมาดีแล้วล่ะแต่ถูกอภิสังขารมารหลอกให้ค้นคว้าไม่ต้องค้นคว้ารู้ปัจจุบันไปแล้วไม่พลาดหรอกยิ่งเที่ยวแสวงหาคำตอบเรื่องนั้นเรื่องนี้นะถูกมารหลอกแล้วอภิสังขารมารมันหลอกเอาให้ฟุ้งคิดโน้นคิดนี้วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์นะเสียเวลารู้มันเข้าไปตรงๆเบอร์สองในรูปแบบดูกายสะเทือนและดูความรู้สึกตั้งแต่โดนผู้อื่นทำให้ไม่พอใจและตอบโต้ด้วยการเบียดเบียนทำให้การภาวนาแย่ลงเยอะและเสียความสามารถในการดูความรู้สึกไปแต่ยังดูกายสะเทือนได้ไม่เคยทำสมถะพุทโธได้ตอนนี้กลัวการทำอกุศลมากทั้งยังชื่นชมคนที่เบียดเบียนผมแล้วจิตเขายังดีอาจเป็นเพราะเขาทำบุญมามากอยากกลับมาภาวนาดีเร็วๆขอความเมตตาชี้แนะด้วยครับบางทีคนที่หวังดีกับเรานะเขาบอกเขาเตือนอะไรเนี่ยเราไปรู้สึกว่าเขาเบียดเบียนเรานะทำไมจิตเขาไม่เสื่อมเพราะเขาไม่ได้ทำอกุศลทำไมจิตเราเสื่อมเพราะจิตเราเป็นอกุศลนะมันไม่เฉพาะว่าบุญเก่าเขาดีหรอกส่วนบุญเก่าเขาดีนะแต่เขามาเบียดเบียนเราด้วยกิเลสนะเขาทำกรรมใหม่ที่ชั่วยังไงก็ต้องรับผลแต่ถ้าเขาภาวนาดีขึ้นนะนั้นเราแทนที่เราจะดูว่าเขาเบียดเบียนเราย้อนมาดูจุดอ่อนของเราเองนะจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเราไปทำอะไรทำไมเขาว่าเรานะถ้าคนพาลใครเขาว่าเราก็บอกเอ๊ะทำไมมาว่าเรามารังแกเราแต่บัณฑิตนะจะดูที่เขาด่าเรานะมีเหตุผลอะไรนะเรามีข้อบกพร่องอะไรคนพาลจะดูจุดอ่อนข้อบกพร่องของคนอื่นบัณฑิตจะดูจุดอ่อนดูข้อบกพร่องของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ตรงนี้ให้มากสังเกตไหมจิตขณะนี้กับจิตตะกี้ก็ไม่เหมือนกันละเมื่อกี้มันมืดตื้อเลยรู้สึกเปล่านะเนี่ยตอนนี้มันค่อยตื่นมันค่อยเบิกบานขึ้นมาเพราะมันได้ฟังธรรมะที่พอดีกับใจเราเลิกการเพ่งโทษคนอื่นนะหันมาเห็นข้อไม่ดีของเราเองให้เยอะๆแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะทั้งทางโลกทั้งทางธรรมเบอร์สามปฏิบัติโดยดูกายเคลื่อนไหวจิตยังฟุ้งซ่านสมาธิไม่พอเห็นว่าจิตเผลอและเพ่งได้เองเห็นจิตที่ไม่เป็นกลางขอหลวงพ่อแนะนำข้อควรระวังในการปฏิบัติด้วยค่ะทำไปเถอะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่เลิกนะทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอมันจะค่อยๆดีขึ้นแหละนะวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อก่อนรู้สึกไหมเดี๋ยวนี้จิตใจเราก็เปลี่ยนจากแต่ก่อนความทุกข์ก็สั้นลงความทุกข์ก็เบาลงโลกที่วุ่นวายก็อยู่ห่างออกไปนะเราเห็นด้วยตัวเองนะเราเข้าถึงความสงบสุขมากขึ้นอดทนภาคเพียรทำไปนะแค่อย่าเป็นตุ่มรั่วก็แล้วกัน
นะรั่วไหม เบอร์สี่เบอร์สี่ตัวปลอมนะเนี่ยไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยเราสร้างตัวปลอมขึ้นมาแล้วเราก็ไปค้างอยู่ในตัวปลอมที่เราสร้างขึ้นมาเบอร์สี่ว่าไงเบอร์สี่ตั้งใจรักษาศีลห้าเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันบางครั้งก็เบิกบานข้างในบางครั้งหงุดหงิดเวลาไม่ได้ดั่งใจจิตใจไม่ค่อยมีกำลังฟุ้งซ่านชีวิตประจำวันมีสติในที่ทำงานดูจิตขณะแรกที่คิดพูดทำไปเพื่ออะไรดูเบื้องหลังตัวเองตลอดขี้อิจฉามีมานะชอบเปรียบเทียบรู้ว่าบังคับไม่ได้จะคอยรู้ทันมาถูกทางไหมคะไอ้ที่รู้ที่เห็นนะก็ถูกนะแต่สิ่งที่ผิดคือจิตเรายังผิดอยู่รู้สึกไหมว่าจิตเราขนาดนี้กับจิตของเราตอนเด็กๆที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะมันไม่เหมือนกันจิตขนาดนี้เราประคองเอาไว้ให้นิ่งๆให้ดูดีให้นุ่มนวลอย่างเงี้ยรู้ไหมอย่าไปแต่งจิตให้เรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตเราอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเองนะของเบอร์สี่ยังไปแกล้งแต่งจิตตัวนี้ไปรวบจิตเข้ามาด้วยสงสัยปุ๊บก็รวบเข้ามาเลยรู้สึกไหมนี่แหละหัดรู้ทันอาการที่มันสงสัยก็เป็นความปรุงแต่งของจิตนะไปรวบเข้ามาเนี่ยก็เป็นความปรุงแต่งของจิตให้เรารู้ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปพยายามว่าทำยังไงจิตจะดีจิตจะสุขจิตจะสงบทำไงจะรู้ตัวได้ตลอดเวลานะไม่ทำหรอกให้รู้ทันความปรุงของเขาอย่าไปแต่งจิตให้มันนิ่งค้างกลางอากาศอย่างนั้นนะกลับมาเป็นคนธรรมดาให้ได้เนี่ยตรงเนี้ยธรรมดารู้สึกไหมมันไม่ใช่ไปสร้างภพไว้อันหนึ่งแล้วก็ไปค้างไว้ข้างในอย่าเข้าไปอยู่ในนั้นเสียเวลานะเขาอยู่กันเป็นกลับเลยนะตรงนั้นนะเขาไปเป็นพระพรหมได้เสียเวลาเป็นคนธรรมดาเนี่ยดีที่สุดนะงั้นภูมิมนุษย์เนี่ยเป็นภูมิที่เหมาะกับการปฏิบัติมากที่สุดเพราะอะไรสุขก็ไม่นานทุกข์ก็ไม่นานนะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วมีความเปลี่ยนแปลงให้เราดูตรงนี้เป็นข้อเด่นของภูมิมนุษย์นะอย่างสัตว์นรกนะทุกข์มากไปมีแต่ทุกข์เลยดูไม่ไหวพวกเทวดาที่ไม่ได้ภาวนานะก็มีแต่สุขไปนะไม่ได้เห็นความไม่เที่ยงอะไรเงี้ยไม่เห็นนะภูมิมนุษย์ดีอยู่แล้วล่ะเราอย่าทำลายความเป็นมนุษย์ของเราด้วยการสร้างภพของพรหมขึ้นมานิ่งๆว่างๆอยู่นะอันนั้นเป็นภพของพรหมนะที่ทำอยู่ออกมาเป็นคนน่ะดีที่สุดแล้วนะพวกเทวดาพวกพรหมเวลาจะตายนะพวกเพื่อนจะมาเตือนกันบอกขอให้ตั้งใจให้ดีนะขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะส่วนพวกเราเห็นใครจะตายแล้วทำใจดีๆนะขอให้ขึ้นสวรรค์พวกที่อยู่สวรรค์นะขอให้ได้เป็นมนุษย์เนาะเอาไงวะนะเป็นมนุษย์นะดีที่สุดละจิตใจเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเรียนรู้ง่ายงั้นอย่าไปทำจิตให้มันไม่เปลี่ยนแปลงนิ่งๆไม่ดีหรอกเสียเวลาเบอร์ห้าไม่ต้องกลัวเยอะหรอกนะเครียดจะตายแล้วเดี๋ยวหัวใจวายไปเบอร์ห้าสวดมนต์รักษาศีลปฏิบัติในรูปแบบเดินนั่งทุกวันละ2-3 รอบรอบละ1 ชั่วโมงจนกายเบาจิตเบาแยกจิตแยกคิดได้แต่ไม่เสถียรยังมีฟุ้งเห็นภาวะเปลี่ยนที่ใจบางครั้งก็มีความสุขอ่อนโยนบางครั้งก็โทสะมันเห็นเกิดที่ใจตอนหายไปรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างต้องทำอย่างไรถึงจะขาดจากความคิดในระหว่างวันคะไม่ได้หรอกจิตมีหน้าที่คิดจะไปทำให้มันไม่คิดไม่ได้หรอกนะ
แต่มันคิดแล้วเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลเราค่อยรู้เอาจะไปห้ามความคิดไม่ได้นะหลวงปู่ดูลบอกคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้แต่ก็ต้องอาศัยคิดเวลาเราคิดใช่ไหมทำไมต้องอาศัยคิดเพราะมีความคิดเกิดขึ้นอ่ะจิตมันก็เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วแล้วเราได้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของมันนะถ้าใจเราไม่คิดนี่อยู่เฉยอย่างนั้นนะไม่มีไตรลักษณ์ให้ดูยากงั้นจิตเป็นอย่างนี้ดีแล้วทำอีกทำถูกแล้วเบอร์ 6ในรูปแบบเดินจงกรมรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันวันหนึ่งขณะขับรถเห็นว่าต้นไม้มาจากเปลือกไม้เล็กๆและส่วนต่างๆของต้นไม้มารวมกันทำให้เข้าใจว่าทุกอย่างและตัวตนไม่ได้มีอยู่จริงเห็นถึงความเป็นของชั่วคราวและยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มากขึ้นขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะข้อบกพร่องเฉพาะตนค่ะอย่าให้ปัญญามันล้ำหน้านะมันรู้ถูกแล้วล่ะแต่รู้ความเข้าใจอะไรเกิดขึ้นแล้วก็วางซะนะทิ้งไปอย่าให้มันเป็นภาระนะไม่งั้นเราต้องคอยจำไว้เป็นภาระดูปัจจุบันไปเรื่อยๆนะเมื่อก่อนหลวงพ่อก็เป็นนะมาภาวนาดูจิตดูใจนะเห็นจิตมันทำงานมันปรุงเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้ปรุงกุศลปรุงอกุศลนะเห็นสภาวะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงนะพอจิตมันรู้อะไรขึ้นมาก็พยายามจำเอาไว้รู้สึกธรรมะอันนี้ดีจังเดี๋ยวก็รู้อันนี้ก็จำไว้อีกนะจำไปด้วยผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งมันมีความรู้สึกเหมือนเราบ้าหรือเปล่าเนี่ยไปไหนแล้วก็แบกตู้พระไตรปิฎกไปด้วยนะพอรู้ทันตรงนี้นี่มันพลาดแล้วมันไปบ้าความรู้หลวงพ่อโยนทิ้งเลยโอ้ใจโล่งเลยโยนมันทิ้งไปปัญญามันเกิดมามันทำหน้าที่ของมันตอนนั้นเสร็จแล้วก็ทิ้งมันไปไม่ต้องไปรักษาอะไรไว้หรอกรู้ปัจจุบันไปพอเข้าใจไหมไม่งั้นเดี๋ยวจิตไปติดปัญญานะสังเกตไหมจิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันแล้วดูออกเปล่าตะกี้เป็นจิตที่ใช้ไม่ได้นะอย่างนี้รู้สึกไปอย่างนี้แหละไม่ต้องแกล้งทำตรงนี้เริ่มแกล้งที่จะทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วแกล้งรู้สึกแล้วทีแรกมันรู้จริงอ่ะรู้ไปรู้มาจะแต่งความรู้สึกขึ้นมาอย่าไปแต่งมันเอาเบอร์ 8เบอร์ 7เอาไว้ก่อนเบอร์ 7ไม่ได้มีปัญหาเบอร์ 8ฝึกขยายอารมณ์ตัวอัปปนาสมาธิในชีวิตประจำวันเห็นว่าความสุขความทุกข์มันสั้นลงและเห็นตัวอุเบกขาเวทนาพอจิตมันไปเห็นตรงนี้มันเกิดมานะอัตตามีความพอใจจิตยังพอใจในการเกิดไม่ทราบว่าต้องพิจารณาอย่างไรจิตจึงจะยอมเชื่อว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์คะไปสั่งมันไม่ได้หรอกนะก็อยากรู้ว่าเกิดแล้วทุกข์หรือเปล่าก็รู้สิ่งที่เป็นทุกข์ไว้ร่างกายนี้ทุกข์ไหมถ้าไม่เกิดจะมีร่างกายไหมจิตใจเราดีตลอดเวลาไหมเห็นไหมจิตใจเนี่ยมันสุขบ้างทุกข์บ้างถ้าไม่เกิดจะมีจิตไหมนะก็ไม่มีรูปไม่มีนามมันก็ไม่มีทุกข์นะไม่ว่ารูปนามนั้นจะวิเศษแค่ไหนก็หนีทุกข์ไม่พ้นหรอกอย่างเราฝึกจิตนะจนกระทั่งจิตเราสว่างไสวเป็นพรหมนะจิตที่เป็นพรหมก็ยังไม่เที่ยงเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้เพราะงั้นพยายามเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างลงนะทุกอย่างมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละฝึกจิตให้วิเศษวิโสไปเป็นพระพรหมมันก็ทุกข์อีกแหละไม่พ้นความทุกข์หรอกเกิดทีไรก็ทุกข์ทุกทีไม่ว่าจะเกิดดีวิเศษแค่ไหนก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเรียนรู้ทุกข์ให้เยอะๆนะแล้วมันจะไม่อยากเกิดหรอกอะไรที่ทุกข์อ่ะร่างกายนี้ทุกข์ไหมจิตใจนี้ทุกข์ไหมนะ
เนี่ยเบอร์ 8เริ่มเห็นแล้วตัวจิตเองก็ตัวทุกข์นะนี่เราก็พยายามจะไปแต่งจิตให้มันเป็นตัวสุขให้ได้นะไม่ดีหรอกมันไม่ใช่ของจริงพวกที่เป็นพรหมเป็นอะไรนะเพราะมันไปแต่งจิตให้มีความสุขมีความสงบในความเป็นจริงแล้วสภาวะทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนะมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นไปดูทุกข์ให้เยอะๆนะแล้วจะไม่อยากเกิดหรอกกายทุกข์รู้สึกจิตใจเป็นทุกข์จิตใจมันต้องรับอารมณ์ตลอดเวลาแล้วมันทุกข์รู้สึกไหมมันคล้ายๆมันทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นน่ะมันตัวทุกข์นะค่อยดูลงไปนะไม่มีอะไรหรอกนอกจากทุกข์เอาเบอร์ 7เบอร์ 7ชีวิตประจำวันดูกายสลับกับดูจิตเห็นความคิดความโกรธความเบื่อหน่ายเกิดแล้วดับห้ามไม่ได้ระหว่างวันหลงบ่อยสั้นบ้างยาวบ้างก่อนกลับมารู้ที่กายที่ใจในรูปแบบใช้พุทโธเป็นวิหารธรรมสลับกับดูกายเคลื่อนไหวขอคำชี้แนะรูปแบบที่ถูกจริตกับตัวเองค่ะที่ทำอยู่ก็ดีนะทำอยู่แล้วจิตใจเราเจริญขึ้นกุศลครอบงำเราได้น้อยลงอกุศลครอบงำเราได้น้อยลงกุศลเกิดบ่อยขึ้นเราเดินมาถูกทางแล้วนะทำไปให้สม่ำเสมออย่าโลภก็แล้วกันลึกๆยังอยากได้ผลอยู่รู้สึกไหมนะอย่าโลภทำเหตุไปแล้วผลมันมาเองแหละดีตั้งใจภาวนานะดีทำไปเรื่อยๆวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะอาทิตย์นี้ที่ผ่านมากิจกรรมหลวงพ่อก็เยอะนะแทบไม่ได้พักเลยนะมีภารกิจมากมายเชิญกลับบ้านนะฝนจะตกแล้วรีบๆไป